雨水冷洗情不會淡，猛風再吹而不散。愁雲和月之間也不孤單，你足已傾城的兩眼，教花與草還璀璨。然而眉目彷彿飄散，有一絲慨嘆。流水透刺出我倆，沿路滿布風霜也雪亮。天空灰暗，愛得到了驚訝。世間什麼愛叫常變？你今蓮花陣似紅蝴蝶，飽經挫折，傷口淌血都不知會磨滅。世間什麼愛叫常變？主宰絕望仍力竭，留守最尾一起，打破力竭。แต่มันให้ได้หมดข้ามีวิธี งั้นก็พูดมาเลย หากคนมาตีกลองตีฉาบพวกลูกกระจิบมันขี้ขลาดมันจะตกใจแล้วก็บินไปทั่ว อย่าหยุดตีต่อไปลูกกระจิบความกล้ามีน้อยพอถึงตอนนั้นพวกมันก็จะบินไปบินมาจนปอแตกแล้วก็จะตกลงมาไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว ดี วิธีนี้ดีมาก นี่ ทุกคนฟังทางนี้ วันนี้ไม่ต้องแบกข้าวสาร หลังกินข้าวเสร็จ ไปตีกลองตีฉาบกัน ผู้ชายตอนบ่ายไม่ต้องแบกข้าวสารแล้วใช่ไหม ดีใจว่ะ มีค่าแรงให้จะมา มีค่าแรงก็ถึงไหนถึงกัน มีตีกลองตีฉาบแค่กับแบกข้าวสารเยอะเลย ใช่แล้วเราก็ดีผู้ชาย ผู้ชายเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยบอกได้ท่านก่อนดีไหม ไม่ต้องบอกหรอกลุง ท่านพ่อไปข้างนอก การค้าบ้านเจียงต้อยข้ารับผิดชอบทำให้ท่านพ่อพอใจดีกว่าตรงตามนี้นะ เอาฉีดูสิมองจากตรงนี้ไม่มีที่สิ้นสุดไร่นาทั้งหมดเป็นของบ้านเจียง จิงเฉียว หืม ข้าอยากไปช่วยงานที่ชิ่งฟงเหนียน ดีไหม เจ้าลำบากมา 20 ปีแล้ว เลิกลำบากได้แล้ว เจ้าเป็นผู้หญิงของข้าต้องให้เจ้าอยู่อย่างสุขสบายข้าไม่ยอมให้เจ้าต้องลำบากอีกแล้วหืม ตอนข้ายังเด็ก ข้ารู้สึกว่าท่านพ่อของข้าไม่เหมือนขุนนางคนอื่น ขุนนางคนอื่นเขาหน้าตาสดใส แต่ท่านพ่อเหน็ดเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา สีหน้าเศร้าหมองข้าไม่เข้าใจทำไมท่านพ่อต้องลำบากมาก พอฟ้าสางไปตรวจงานในไร่ กลับถึงบ้านก็มืด ถึงไม่สบายก็ต้องไปทำงานจนข้าเติบโต ปีนั้นน้ำท่วมหนัก พ่อพาข้าไปแจกข้าวให้ชาวบ้านข้าเห็นยายคนหนึ่งคงหิวมาก นางได้ข้าวต้มถ้วยหนึ่งจากข้านางยิ้มอย่างดีใจรอยยิ้มของนางบอกข้าว่าทำไมท่านพ่อถึงต้องลำบาก เขาเป็นขุนนางที่ดีถ้าราชสำนักมีขุนนางเหมือนเขาผู้คนอดอยากจะมีน้อยลง ท่านพ่อพูดถูก เกิดเพศภัยทุกครั้ง 70 ฟ้าลิขิต 30 เกิดจากมานะตน จิงเฉียว ท่านเป็นราชาข้าวสาร มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขข้าเป็นภรรยาท่านมีหน้าที่ต้องช่วยงาน ดีเจ้าพูดถูก เพศภัยมีทางแก้ทำเร็วไม่มีใครช่วยได้รอข้ากลับจากซูโจวก่อน จะพาเจ้าไปที่โรงสีช่วยกันสร้างชิ่งฟงเหนียนให้ดี ไม่ให้ใครมาสร้างปัญหาทำให้ทุกคนมีข้าวกิน ใช้เจล พวกเจ้ามาตีกลองตีฉาบกันทำไมเนี่ย ไปอย่าหยุด นี่
ชายใหญ่เขาฉลาดมาก โอ้ย เขาคิดวิธีนี้ออกมาปีหน้าผลผลิตจะเพิ่มเป็น2 เท่า ทำไมการตีกลองตีฉาบทำให้ผลผลิตเพิ่ม2 เท่าล่ะ อันนี้คุณชายใหญ่เขาคิดเองเขาบอกว่าแค่ตีจะทำให้นกมันตกลงมาตาย ถ้าไม่มีนกมากินข้าวในนา ผลผลิตก็จะได้2 เท่า แต่ข้าไม่เคยเห็นใครใช้วิธีนี้ แล้วมันได้ผลเลยนะ นี่ถ้าจะหากิ่งไม้ผูกคอตายก็อย่าขวางนี่คอยดูนะถึงเก็บเกี่ยวปีหน้าจะได้ดูเรื่องสนุก อุ้ย อย่าหยุดอย่าหยุด โอ้โอ้โหโอ้เลือกมาแล้วใช้จิววิธีของเจ้าได้ผลนี่ตีต่อไปนี่ก็ดูสิเนี่ยเห็นไหมรถตัวนั้นหนีไปแล้ว นี่คุณชายใหญ่ถ้าต้องการฆ่านกพวกนี้ให้หมดจริง ๆ ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็มีคนตีแค่นี้ยังไม่พอท่านจะต้องชวนคนทั้งอู่ซีออกมาช่วยกันตีข้ารับรองท่านจะไม่เห็นนกแม้แต่ตัวเดียว ใช่เจ้าพูดถูก ครับ ถ้าทำแล้วต้องทำให้ยิ่งใหญ่อาเฉิงครับ ไปหาใต้เท้าหลิน ให้เขาช่วยติดประกาศ เขียนว่าใครจะได้ข้าวสารราคาถูก ให้รีบออกมาไปเร็วเข้าครับไป นี่บอกเขามีกลองให้เอากลองมาไม่มีกลองก็เอากระมังกับไม้มาตีถึงตอนนั้นคุณชายใหญ่จะไม่เห็นนกพวกนั้นแม้แต่ตัวเดียว ตีต่อไปตีแรงนายตีเลย ตีเลยมันเลย ไม่อยากเลย เราไปลาบ เรียกหน่อยนะ น้อยนะต้องสั่ง เรียบเลยนะเนี่ย ไปตีต่อไป นี่เอามาตีกันนานแล้ว ถ้าเป็นนกหูข้าก็จะแตกเลิกตีกันได้แล้วเลิก คุณ ตี ชายใหญ่บ้านเจนสั่งให้ตีอ่ะ ใช่เขาบอกว่าตีแล้วปีหน้าจะเก็บเกี่ยวได้ผลดี ใช่ ไม่ใช่นะ พวกเจ้าฟังข้าก่อน ข้าเป็นผู้หญิงที่ 4 ของชิงฟงเนียน ฟังข้าก่อนนะ ทำแบบนี้ปีหน้าก็ไม่ได้ผลผลิตข้าวดีอย่ามายุ่งข้าจะตี ปีหน้าก็ไม่ได้ผลผลิตข้าวดี พวกเจ้าหยุดตีเถอะ ถอยไปนะเกะกะพวกเจ้าหยุดตีกันได้แล้วข้าขอร้อง พวกเจ้าหยุดตีเถอะ มันเลย ปีหน้าผลเก็บเกี่ยวก็จะไม่ดี กลับจะยิ่งเสียหาย พวกเจ้าได้ยินไหมได้ยินนี่พวกเจ้าฟังข้าก่อนหยุดตีได้แล้ว ปีหน้ามันก็ไม่มีผลดีอะไร ข้าขอร้องหยุดตีได้แล้ว ตีก็ไปตีก็ไปตายหมด นกล่วงใส่หัวนะระวังมาเพียบเลยนก ตีเลยคนอย่างตรงนี้นะตีต่อไปตีดัง ตีต่อไปๆคุณแม่รองแม่สาม พี่เหวินนี่มันเกิดอะไร ไปคุยกับนายเถอะเสียงดังมากไปเฮ้ยข้ารับรองว่า ปีหน้าทุกคนจะได้กินข้าวราคาถูกนะ พี่เหวิน ครับ ข้าก็อยากรู้ว่า พี่เหวินข้ามีเรื่องจะปรึกษา เราไปคุยกันทางนู้นเถอะ ไม่ได้ก็พูดตรงนี้ไม่ต้องไปทางนู้นหรอก เด้พี่เหวินข้าสงสัยมากเลย ตีกลองช่วยให้ผลเก็บเกี่ยวดีเหรอ เอาละมางั้นข้าจะเล่าให้ฟัง คือนกพวกนี้ปอดมันเล็กมากเราตีกลองตีฉาบพวกมันจะตกใจ นี่ เจอเสียงดังๆปอดมันจะฉีกขาดตกมาตาย ไม่มีนกมากินเมล็ดข้าวในนา ถึงตอนนั้นข้าวในนาก็เหลือเยอะ โอ้ยดีจัง ดีมากเลย พี่เหวินวิธีนี้ไม่ดีเลย รีบไปบอกพวกเขาให้หยุดตีได้แล้ว ให้บอกไม่ดีทำไมไม่ได้ผลมีเหตุผลอะไรไม่ได้ผล ทำแบบนี้เจ้าข้านกกระจิบตายหมด แล้วนกชนิดอื่น มันก็จะพลอยตายไปด้วย ข้านกกระจิบตายมันมีปัญหาอะไร มีปัญหาแน่นอน
ถ้ามันตายหมด ก็จะไม่มีนกมากินแมลงกินหนอน หนอนแมลงก็จะกินต้นข้าว ไม่เห็นจะยากเลย มันจะมากแค่ไหน ก็สั่งให้คนจับออก เจ้าไม่เคยเห็นโรคภัยแมลงศัตรูพืชเหรอ เจ้ารู้ไหมโรคภัยแมลงศัตรูพืชมันเป็นยังไง ไร่นาจะเต็มไปด้วยไข่แมลง เมล็ดข้าวจะถูกหนอนแมลงกินหมด ทางแก้มีวิธีเดียวคือเผาไร่นาต้นข้าวให้หมด ถึงปีหน้าเราก็จะไม่มีข้าวเปลือก ราคาข้าวสารก็จะแพง ผู้คนจะไม่มีข้าวกิน ท่านพี่ วิธีตีกลองไล่นกใครเป็นคนบอก ทุกคนไม่ต้องฟังเขา คนสอนข้าเป็นมิชชันนารีจากอังกฤษ เขามีความรู้มาก พวกเจ้าจะรู้อะไร ได้ เจ้าว่าข้าไม่รู้เรื่องก็ได้ แต่ข้าขอร้องเจ้าไปสั่งพวกเขาให้หยุดตีก่อน เจ้าคิดดู นกพวกนั้นกินเมล็ดข้าวไม่ถึงครึ่ง แต่โรคภัยแมลงศัตรูพืชมันกินจนไม่เหลือ เขาไม่เชื่อ นกที่อูซีตายหมด นกที่อื่นมันก็บินมา ปีเหวินเจ้าฟังข้าหน่อย เมื่อ10 ปีก่อน อันซีเกิดโรคระบาดนก เกิดโรคภัยแมลง มีคนอดตายเกือบ 60,000 คน อย่าหาเรื่องข้าได้ไหม ท่านแม่ ข้ารับรอง ปีหน้าจะได้ข้าวมาก นี่เจ้าจะช้าไม่ได้นะ รีบไปสั่งให้พวกเขาหยุดตี ถ้าตีจนถึงเย็น นกจะตายหมด ผลที่ตามมามันร้ายแรงมาก ท่านแม่ ให้คนในครัวเตรียมกับข้าวเยอะๆ กินข้าวเสร็จแล้วเข้าใจเขาตีกลองจนค่ำ ปีเหวินถ้าปีหน้าไม่ได้ข้าว ชิงฟงเหนียนขาดทุนเจ้าต้องรับผิดชอบ ได้ ข้ารับผิดชอบเอง ถ้าชาวบ้านต้องกินข้าวราคาแพงหรือไม่มีข้าวกินเจ้าก็รับผิดชอบได้ใช่ไหม ใช่ ข้ารับผิดชอบเอง ถ้าไม่มีข้าวกินมาหาข้า ข้าจะหุงข้าวให้กิน ป้อนใส่ปากให้ด้วยหุบปากแต่ละนางบ้า น้องสี่ผู้หญิงบ้านเจียงของเราน่ะทำได้แต่เรื่องในบ้าน ส่วนเรื่องการค้าให้ผู้ชายเขาทำเถอะ จริงด้วย บ้านเจียงไม่ยอมให้ใครทำตัวเหนือคนในบ้าน แม่สีถ้าเชื่อท่าน ถ้าทำถูกแล้ว ตอนนี้ต้องทำยังไง แม่สีจะทำอะไร ปีเจิ้งเจ้ายิงปืนเป็นหรือเปล่า ยิงเป็นแต่ว่า เจ้าไม่ต้องถามไม่มีเวลาแล้ว เจ้าช่วยสอนข้าหน่อย แม่สีจะไปไหนแม่สีจะทำอะไรวางปืนลงซะ ว้าย อะไรเนี่ย ตายแล้ว จะทำอะไรเนี่ยฮะ แม่สี แม่สีแม่สี ไปสองไป แม่สี แล้ว จะทำอะไรแม่สี ใกล้หมดเลย ยังไม่หยุดยังมีแรงอยู่หน่อย ทุกคนฟังให้ดี ข้าเป็นผู้หญิงที่4บ้านเจียง เรื่องที่ทุกคนตีกลองตีฉาบเพื่อฆ่านกมันจบลงแล้ว ทุกคนกลับไปได้ ช่วยไปบอกทุกคนด้วยว่าเลิกตีได้แล้ว ไม่ได้นะผู้ชายใหญ่บ้านเจียงให้พวกเราเตะ ใช่เขาบอกให้ตีจนค่ ใช่ เขาบอกตีให้น้องตกลงมาตายให้หมด เราสั่งแบบนี้จริง ๆ นะ พวกเราต้องเชื่อฟังใครอ่ะ ำ พวกเจ้าต้องฟังข้า นั้นเลย เพราะทุกคนรู้จักข้า ข้าเป็นลูกชายคนโตบ้านเจียง พ่อข้าไปข้างนอก ข้าเป็นคนจัดการทุกอย่างในชิ่งฟงเหนียน ผิดแล้ว เมื่อก่อนนั้นใช่ แต่วันนี้ไม่ใช่ เมื่อเช้าข้าไปส่งนายท่าน ท่านบอกข้าว่า ต่อไปถ้าท่านไม่อยู่ งานในชิ่งฟงเหนียนให้ข้ารับผิดชอบ ท่านพ่อข้าไม่ยอม ให้ผู้หญิงที่เพิ่งเข้าบ้านมารับผิดชอบงาน เขาพูดเองทุกคนอย่าฟังเขาข้ารับรองว่าปีหน้า ยังไง ทุกบ้านมีข้าวกินน่ะ ทุกคนเลิกตี ถ้าพวกเจ้าตีปีหน้าจะไม่มีข้าวกิน เอาไง อย่าฟังนะ ตีต่อไป ทุกคนฟังให้ดี ฟังใคร นายท่านสั่งให้ข้ารับผิดชอบชิ่งฟงเหนียน ทุกคนคิดดู เรื่องเช่นนี้ข้าจะโกหกได้ยังไง ถ้านายท่านกลับมาความจริงต้องเปิดเผย
ถ้าโกหกเรื่องใหญ่ขนาดนี้เขาอาจจะหย่ากับข้าก็ได้เก็บ เจ้าโกหกข้าไม่เชื่อหรอกอย่าฟังเขาตีต่อไปตี หา มีเรื่องอะไร ขาย ไอ้ท่านกลับมาแล้ว มาแล้ว ท่านพ่อ ท่านพี่ทำไมกลับเร็วจัง ท่านบอกว่าจะไปสู่โจวไม่ใช่เหรอ ตอนแรกนะใช่ แต่พอจะลงเรือรู้สึกเวียนหัวมาก เหมือนจะไม่สบาย ก็เลยไม่ไป ท่านพ่อ ท่านมาก็ดีแล้ว เจ้าไม่ต้องพูดข้าได้ยินหมดแล้ว ท่านพี่น้องสี่เขาบอกว่าเมื่อเช้าตอนไปส่งท่านพี่ ตอนท่านไม่อยู่บ้านให้นางรับผิดชอบชิ่งฟงเหนียนเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เป็นเรื่องในครอบครัว ค่อยไปคุยกันในบ้าน นี่ ทุกคนฟังนะ หา ที่ปี้หวนบอกว่าตีกลองเพื่อฆ่าพวกนกนั้น เขาพูดมีเหตุผล แต่ที่หูหยินสี่พูดก็มีเหตุผลเหมือนกัน โอ้ ปี้หวนบอกทุกคน พวกเขาทำดีมากนะ แต่พอแล้ว ขอบคุณทุกคน แย่แล้ว พอแล้ว ไม่ตีแล้วนะกำลังจะแตก ตั้งนกเก็บเองนะ แกใหญ่ขันต้องแยกย้าย พ่อกับผัวต่ ก็ อ ไม่ค่อยสบาย เข้าบ้านเถอะไป นี่ ท่านพี่ให้ตามหมอมาตรวจให้ไหมคะ ข้าไม่ได้ป่วย เมื่อกี้ข้าลงเรือแล้ว ได้ยินเสียงตีกลองตีฉาบดังลั่นทั้งอูสี่ข้าก็เลยกลับมา เจ้าสร้างปัญหาใหญ่ให้ข้า สร้างปัญหาใหญ่เหรอ ข้าพยายามคิดหาวิธี จะเพิ่มผลกำไรเก็บเกี่ยว ให้ทุกคนมีข้าวกินหาว่าข้าสร้างปัญหา แม่ซีคงจะบอกเจ้าแล้ว เหตุผลที่ไม่ให้ทำเช่นนี้ ตอนนี้ไม่มีโรคภัยแมลงเพราะนกมันกินเมล็ดข้าวหมด เจ้ารู้ตัวว่าทำผิด ยังไม่ยอมรับผิด พิจารณีบอกข้าว่าไม่มีโรคภัยแมลง ยังเถียงคอเป็นเอ็น สร้างปัญหาใหญ่แล้วยังไม่สำนึก ยังจะมาเถียงอีก กลับเข้าห้องเจ้าเดี๋ยวนี้ นี่ คุณชาย คุณชาย ท่านพี่ข้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งพี่เหวินทำถูกหรือทำผิดข้าไม่รู้ น้องสี่เป็นหูหยินสี่ที่บ้านเจียงของเรา แต่นางถือปืน2 กระบอกยิงขึ้นฟ้า ใช่ที่เป่าฉีทำน่ะเสียมารยาท แต่มันก็ยังดีกว่าปีหน้าเราจะไม่ได้เก็บเกี่ยวใช่ไหม อืม เป่าฉีข้าเหนื่อยแล้ว ตามข้าเข้าไป ค่ะท่านพี่อย่าเพิ่งไปข้ามีเรื่องจะถามให้ชัดเจนหน่อย เมื่อกี้น้องสี่เขา ข้ารู้เจ้าจะถามอะไร เรื่องไม่สบายนะข้าแกล้ง แต่ตอนนี้ข้าปวดหัวจริงๆ ข้าไม่อยากตอบคำถามเจ้า ท่านพี่ ครั้งหน้าถ้าท่านไปข้างนอก ชิงฟงเหนียนท่านจะยกให้ใครเป็นคนดูแล เอาไว้ครั้งหน้าข้าไปข้างนอก ค่อยมาตอบพวกเจ้า อืม ไปเถอะ อืม จริง อืม ข้าคงต้องคิดเรื่องนี้ใหม่ คิดเรื่องอะไรเหรอคะ ปี้หวนเป็นลูกคนโต ตามธรรมเนียมของชิ่งฟงเหนียน ต้องยกให้เขาดูแล แต่ข้ายิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บใจ เขาโง่ข้าไม่ห่วง เขามีข้อเสียก็ไม่ว่า แต่รู้ว่าทำผิดไม่ยอมรับผิดนี่สิในสายตาเขา หน้าของเขาสำคัญกว่าเรื่องที่คนอื่นไม่มีข้าวกินสำคัญกว่าพวกเราไม่มีข้าวกิน เพราะท่านเป็นราชาข้าวสาร เพราะว่าท่านเป็นเศรษฐี ถ้าท่านเป็นคนจนไม่มีทรัพย์สมบัติ ก็ไม่เกิดเรื่อง เจ้ายังพูดตลกได้นะเจ้าว่ามาพวกลูกชายข้าปี้หวนเป็นยังไงเจ้าก็เห็นแล้ว เดี๋ยวอูอายุยังน้อย เขาเก่งเรื่องการเรียน ข้าหวังว่าเขาจะสอบได้ตำแหน่งให้บ้านเจียง เจ้าคิดว่า เรื่องการค้าข้าจะให้ใครดูแลดี ดูเหมือนท่านจะลืมปี้เจิ้ง ปี้เจิ้ง เขาไม่สามารถอะไรเลย ไม่นะคะข้าคิดว่าเขาเป็นคนใจดี ทุกคนในบ้านใครๆต่างก็ชอบเขา ขนาดข้าเพิ่งจะมา แต่ข้าก็ชอบคุยกับเขานะ ใช่ เจ้าพูดถูก เพราะเขาเข้ากับคนง่าย อืม นอกจากเรื่องนี้เขาไม่มีข้อดีอะไรเลย จะส่งเสียให้เรียน เขาบอกไม่ชอบเรียนหนังสือ พาไปที่โรงสีให้เลือกตำแหน่งงาน เขาเลือกขนข้าวสาร บอกว่าได้ไปหลาย ๆ ที่มันสนุกดี ชอบเดินกับคนงานไม่มีที่ต่ำที่สูง ไม่รู้จักเจ้านายรู้จักลูกน้อง แล้วคนอื่นจะนับถือเขาได้ยังไง เขาทำไม่ได้หรอก
ท่านก็อย่ากังวลนักสินี่วันนี้ท่านเหนื่อยมามากแล้ว รีบพักผ่อนนะคะ ก็ดี นี่วิธีนี้ก็ดีนะ ไม่ต้องไปบ่ายข้าวสาร ทั้งได้นกมาทอดกิน ได้ดูการแสดงชุดใหญ่ ผู้หญิงสี่สู้กับคุณชายใหญ่สะใจมากเลย นี่เฮ้ย อร่อย พวกเจ้าหัวเราะอะไรทำอะไรกัน คุณชายใหญ่ คุณชายใหญ่ เปล่าครับคุณชาย พวกเราเอานกที่มันตกมาตาย เห็นแล้วเสียดาย เอามาทอดกิน ลุงเสียงฟ้า ดีนะ จดชื่อไว้ให้หมด เดินหน้าต่างกันเดือนทุกคน ทำไมจะแต่ง แบบนี้ เดี๋ยวก็น้อยแล้ว เดี๋ยวไม่กินอะไรหรอกโดนตัดแบบนี้ ตัดได้ตัด คุณชายใหญ่ พวกเราเลิกงานแล้วเนอะ เจ้าตาบอดเหรอกฎของกดังเขียนไว้ห้ามมาจุดไฟก่อไฟในนี้ใครฝ่าฝืนตัดเงินเดือนถ้าผิดซ้ำไล่ออก ไล่ออกเหรอ ไล่ออกเลยเหรอ คุณชายใหญ่ โอ้ย พวกเขาทำผิดครั้งแร ร้าย ก แรงจัง ให้โอกาสพวกเขาด้วย ข้าจะสั่งสอนพวกเขาให้ดี ไม่ได้ต้องตัดเงินเดือนใครไม่พอใจก็ออกไป ประตูอยู่ทางนู้น เฮ้ย ก็ไล่ออก ใช่ ทำไงดี มีน้ำใจเลย แล้ว แย่จริง คนอะไรวะ ๆ พี่น้องทุกคน นะ พี่น้องทุกคนฟังข้า พวกเราต้องต่อต้าน พรุ่งนี้เราบอกเพื่อนๆพี่น้องทำงานครึ่งวัน ถ้าเขาไม่สนใจพวกเรา สั่งตัดค่าแรง เอาจริงเหรอ พวกเราก็หยุดงาน ถ้าเขายังไม่สนใจ เราจะบุกเข้าบ้านเจียง ไปหาเฒ่าแก่เจียงขอความเป็นธรรม พอเธอะยังไม่อยากอดตายอะ นี่ ตาย ไอ้ ด้ นี่ วย ก็ เหรอ แย่แล้ว เจ้าคิดอะไร ฮะ เป็นลูกผู้ชายกันหรือเปล่า พวกเจ้าดูหูหญิงสี่สิผู้หญิงตัวคนเดียวกล้ายืนบนเก้าอี้ยิงปืนกลางถนน แล้วทำไมพวกเจ้า ไม่มีใครกล้าสักคน เป็นลูกผู้ชายไหมยอมถูกคนอื่นรังแกไม่มีแม่สั่งสอนหรือไง ก็ใช่นะสิ เจ้าไม่รับเงินเดือน จะพูดยังไงก็ได้แน่ เจ้าอย่าลืม พวกข้ามีครอบครัวต้องเลี้ยงดู เออ พวกเราต้องถูกตัดเงินเดือนก็เพราะเจ้านั่นแหละปัดซบ จริงด้วย เพราะมันคนเดียวอ๋อ เอาไม่อยากตกงาน เวรแท้ โดนตัดค่าแรงด้วยน่ากลัวหมาป่าหลังกลัวเสือผมน่าถูกตัดค่าแรง ซูโจ ทุกคนเร็วๆหน่อย ข้ารู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก หลังส่งข้าวเสร็จแล้วข้าจะเลี้ยงทุกคน โอ้ ดีดี ใช่มากเลย นี่ ๆ ฮะเป็นไรไหม ไปเลย อะไร นี่ สอง แก่ๆไม่มีใคร เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ใส่หัวไปเลย อย่ากลับมาอีกนะ จะเป็นยังไงบ้าง พวกเจ้าเป็นไงบ้าง แม่เจ็บมากไหม ถึงเจ็บแม่ก็ทนได้เธอเอ้ยเราคงต้องมาตายที่ต่างเมืองแล้วเหรอ แม่ช่างเขาเถอะเราไปขอนอนที่วัด นอนสักคืนก็ได้ จ้าลูกแม่ แม่ข้าช่วยพ ขอบ ยุง ใจจ้ะลูก โอ๊ย ลูกแม่เอาวะ นี่ นะลูกแม่ พวกเจ้าสองคนรีบมาช่วยเราเราต้องไปพักเดินได้ก่อน ผมสวยล้มละไวเชีย ขอบคุณ มาดื่มชานะ ขอบคุณ เราแม่ลูกมาจากเมืองเหมย ที่บ้านเกิดเราเดิมก็มีไร่นา แต่ว่าโชคร้าย ลูกสาวเขาป่วยเป็นโรคเบาหวาน เงินที่มีก็รักษาจนหมด มีแม่สื่อบอกว่าที่ซูโจมีบ้านหนึ่ง ไม่มีภรรยานานแล้วข้าจึงพาลูกมาพบ หน้าตาถือว่าใช้ได้ เพียงแค่ขาด้วนข้างหนึ่งทำยังไงได้ล่ะ อุตส่าห์เดินทางมาไกลเพื่อแต่งงาน เมื่อกี้กำลังทำพิธีแต่งงาน พอเขารู้ว่าลูกสาวข้าป่วย เขาก็จับเราโยนออกมา แย่งเครื่องประดับของเราไป ดูสิกำไลมังกรทองที่ลูกข้าใส่เขาก็ถอดออกไป แต่ร้ายมาก ใช่ ขนาดแม่นางป่วย ตัวเขาก็พิการทำกันถึงขนาดเนี้ย นั่นสิ นางไม่รังเกียจที่เขาพิการเขากลับรังเกียจนาง ความจริงเรื่องนี้ พวกข้าก็ผิด ลูกแม่ เป็นไงบ้างลูก ถ้าไม่เป็นไร เราต้องรีบไปหาวัด คืนนี้เราต้องมีที่พักเนอะ แม่รีบกลับบ้านไปเถอะ
ไม่ต้องห่วงข้าแม่ไปเถอะ ไม่ได้ เราแม่ลูกต้องตายด้วยกันสิ ลูกแม่ เราต้องไปด้วยกันนะ ไปกันเถอะเร็ว เฮ้ระวังระวังพวกเจ้าไม่มีที่พักใช่ไหม ไม่มี คิดว่าลูกมาแต่งงานจะมีที่อยู่ที่กิน พวกเราถึงบากหน้ามา สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ นี่พวกเจ้ามีเงินใช่ไหมเอามาก่อนเดี๋ยวข้าคืนให้ ได้ เป็นไงบ้าง เข้าใจไหม เข้าใจค่ะจึงเฉียว หืม ตอนนี้ข้าตรวจเช็คบัญชีหมดแล้วจำนวนเงินของบ้านจีน การค้าสามารถขยายใหญ่ได้อีก อืม ท่านต้องรีบขยายที่ทาง ท่านเคยคิดไหมเรื่องซื้อไร่นาที่เมืองอื่น ความคิดดี ข้าคุยกับเจ้าของที่ดินที่เศร้าสิง ได้คำตอบเมื่อไหร่ ข้าจะรีบไปดู พอใจจะซื้อไว้ นั่นก็ดีค่ะ เอาแก่ หืม อาหารพร้อมแล้ว อ๋อ ไข่เข้ายกมาแล้ว ไม่เป็นไร พวกเจ้ากินก่อน อ๋อครับ เปาฉี เจ้ามาอูซีนานแล้ว ข้าไม่เคยพาไปเดินเล่น ข้าจะพาเจ้าไปชิม อาหารชื่อดังที่สุดของอูซี ได้ค่ะน่าสงสารเนาะ ดีเลยนะ อยู่ในเวทนา ขายตัวฝังศพแม่ขายตัวฝังศพแม่ หน้าตาก็ดี ตาดีใช้ได้นะช่วยนะข้าไม่ได้เงินหรอก ใครจะเอาล่ะฮะ เมียข้าไม่ให้ จะเอาไหม ไม่ได้แล้วผัวข้าเจ้าชู้ แก้มแดง อยู่บ้านข้าไม่ได้เด็ดขาดจึงเฉียว หืม ช่วงนี้อูซีมีพวกต้มตุ๋นเยอะมาก เจ้ารู้ได้ยังไง เมื่อกี้ตอนเดินผ่านข้าเห็นนิ้วเท้าศพขยับด้วย งั้นเหรอ การค้าไม่ดี คนหลอกลวงก็มีมากดื่มชาเถอะ ไม่น่าเลยเนาะ นี่ขอทางหน่อยขอทางหน่อย สมเพศจริ นี่ ง เจ้าคือแม่นางซูโจใช่ไหม อ๋อฮะผู้มีพระคุณเจอท่านอีกแล้ว ขายตัวฝังศพแม่อย่าบอกนะว่าแม่ของเจ้า แม่ข้าตายแล้ว อ๋อถ้าไม่สบาย แล้วทำไมแม่เจ้าตายล่ะ ๆ เอ๊ะ นั่นปี้เจิ้งนี่ ใช่ พี่เจิ้งเขาคุยอะไรกับพวกต้มตุ๋นนะ เหมือนเขาจะรู้จักกันนะ เขาน่ะเข้ากับคนง่าย พวกต้มตุ๋นยังไปคุยด้วย นี่ เจ้าดูสิ เอาผ้าเช็ดหน้าตัวเองให้นางด้วย ผู้มีพระคุณ บ้านท่านต้องการคนใช้ไหมท่านซื้อข้าด้วยข้าอยากเป็นสาวรับใช้ท่าน ท่านช่วยข้าด้วยถ้าท่านไม่ช่วยข้าคงแย่แน่ ข้าตัดสินใจเองไม่ได้ ตายไหลเลยค่าย ให้นางอย่าร้องไห้ งั้นเอางี้ข้าจะไปถามท่านพ่อ แต่ตอนนี้เจ้าต้องฝังศพแม่เจ้าก่อนอ่ะข้ามีเงิน10 หยวนเจ้าเอาไปใช้ก่อน ใจดี อ๋อเท่าแก่เจียง ข้าขอยืมเดี๋ยวนะ ครับครับครับ ชายใจดี ว้ายตายแล้วใครเอาไฟมาใส่ผ้าเนี่ยฮะตายแล้วลูกแม่ไปเรียกไปเร็วเข้า อย่าเพิ่งไป น่ากลัว พวกเจ้าแม่ลูกหลอกลวง เอาเงินข้าคืนมา จะบ้าเหรอ ให้แล้วคืนมาเลยนี่ตาย ผู้ชายคุณถูกเขาหลอกเงิน10 หยวน นี่จะไปได้นี่ ถ้าคืน ไม่ต้องตาม ขอก่อนเฮ้ย เข้าไป ไปดีกว่า เอาไปไป พี่เจิง ฮะ นี่เจ้าเปียกไปทั้งตัวเลย ไปทำอะไรมา คือว่าเมื่อกี้ข้าไปส่งข้าวสารกับลูกน้องก็เลย เจ้าขำอะไร ข้าไม่ได้ข เป็นไง ตามเงิน10 หยวนคืนได้ไหม เรื่อง10 หยวนอะไร ก็ศพที่ตายแล้วฟื้นวิ่งหนียังไงแล้ว ท่านพ่อก็รู้เหรอ ข้าไม่ใช่แค่รู้นะ ข้ายังเป็นคนที่ดีดขี้บุหรี่ใส่เท้าศพจนศพวิ่งหนี อ๋อ ท่านพ่อสายตาดี ข้าเหงื่อเต็มตัวไปอาบน้ำก่อนนะ ำเดี๋ยวสิพี่รองอย่าเพิ่งไป หนีเฉียว แม่นางคนนั้นสวยไหม ไม่เกี่ยวกับความสวย พวกเขาไม่ใช่คนดี ครั้งหน้าต้องจับให้ได้ ทำเป็นพู พี่ ด รองถ้าแม่นางไม่สวยแล้วพี่จะ เฮ้ย เอ้ย ถ้าเจ้ายังพูดอีก อย่าหาว่าข้าไม่เตือน โอ้ เข้าไป ปล่อยข้านะ ต้องไปช่วยพี่เลยนะ ป ไป ล่อยโอ้ย นี่ เจ้าเห็นไหม ข้าพูดไม่ผิดเลย เขาไม่โง่ แต่ว่าเขาชอบใช้อารมณ์ฮะเขาจะทำอะไรได้
การค้าการขาย มันต้องเข้าใจในการใช้วิธี เจียงเฉียว หืม จะพูดยังไงดีข้าคิดว่าลูกคนนี้ของท่านเขาจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ งั้นเหรอ ถ้าหากเจ้าสอนเขาได้เขาจะเอามาใช้งาน 3 คนเป็นลูกแท้ๆของข้า ใครมีความสามารถข้าสนับสนุน ทำได้ก็ได้ตำแหน่ง ไม่มีกฎว่าต้องเป็นลูกคนโตถึงจะได้สืบทอดการค้าของข้า ก็อาจใช่ แต่เรื่องนี้ยังอีกยาวไกล ยังไม่ต้องรีบร้อน วันหน้าค่อยคุย อืม ท่านพี่คะ หืม ท่านแก่เลี้ยงส่งจดหมายมาให้ท่านค่ะ อ๋อเท่าแก่เหลียงคงมีคำตอบฮ่าเขาตกลงจะขายที่ให้ข้าแล้ว ให้ไปคุยเรื่องราคา ถ้างั้นก็ดีสิคะ ผู้หญิงใหญ่คุณชายใหญ่ว่างมาหาข้าขออภัยที่ต้อนรับไม่ดี เชิญนั่งเชิญ ท่านแม่นั่ง ระวังนะ ลุงเสียงฟ้า นี่ลุงบอกว่าลุงปวดเอวข้าจึงเอาเหล้ายาดองมาฝากข้าจะดินให้นะ อย่าเรียกลุงเสียงฟ้า ไม่มีคนนอกอยู่ เรียกพ่อบุญธรรมนะ ข้าคงไม่กล้ารับ ความจริงลุงเสียงฟ้า10 กว่าปีก่อน มีผู้ชาย2 คนที่ข้าเกลียดมาก คนแรกคือท่านพี่ เขาเป็นพ่อที่ใจร้อนมากเลย ตอนนั้นปี้เหวินอายุ12 ขวบเขาก็มีพี่เลี้ยงดูแล พ่อเขาบอกพี่เลี้ยง ถ้าเขาไม่เชื่อฟังก็ดุด่าได้เลย เขาไม่ทำตามกฎก็ตี อีกคนหนึ่งก็คือเจ้า เจ้าเป็นคนใช้ เจ้ากลับถือหวายตีเขาอย่างแรงทำให้ข้าปวดใจมาก ข้าแค่ตีเขาเบา ที่ข้ามีวันนี้ มี2 คนต้องขอบคุณ คนแรกคือท่านพ่อ ส่วนอีกคนคือพ่อบุญธรรม ๆเฮ้ยพี่เหวินมีเรื่องอะไรจะให้พ่อบุญธรรมช่วย ก็บอกมาเลย ลุงเสียงฟ้า ข้ากังวลมาก ท่านพี่บอกว่า ลูกชายทั้ง3 คน เขาจะพิจารณาใหม่ ว่าใครจะเป็นคนรับตำแหน่งในชิ่งฟงเหนียน ผู้หญิงใหญ่ข้าทำงานกับท่านพ่อของนายท่านตั้งแต่เด็ก ท่านพ่อของนายท่านก่อนตายจับมือข้าแล้วก็บอกว่าพี่เหมือนเป็นหลานที่ข้ารักมากช่วยข้าดูแลเขาให้ดี ให้เขารับตำแหน่งในชิ่งฟงเหนียนผู้หญิงใหญ่คำพูดท่านพ่อของนายท่านข้าจำไว้จนวันตายไม่มีวันลืม คุณชายใหญ่จะได้รับมรดกในชิ่งฟงเหนียนแน่นอน ดีเจะพูดแบบนี้ ข้าก็วางใจ ไม่ทราบว่าท่านพี่จะไปนานแค่ไหนคะ ไปถึงเศร้าชิงใช้เวลาแค่วันเดียว ต้องคุยเรื่องราคากับเท่าแก่เหลียง ไปดูที่น่าจะซื้อ ก็น่าจะ5-6 วันทำไม มีปัญหาอะไร อ๋อ ไม่มีอะไรข้าไปแล้วนะ ค่ะ ข้ามีปัญหา ปัญหาอะไรอีกล่ะ ท่านรับปากข้าไว้ ก่อนออกจากบ้านจะแจ้งว่าให้ใครรับผิดชอบงานทุกอย่างในชิ่งฟงเหนียน เจ้าพูดเหมือนข้าไปแล้วจะไม่กลับมาเฮ้ย ท่านพี่ ท่านพูดแบบนี้ได้ยังไง แล้วมันจริงไหมเล่าชิงฟงเหนียนจะเกิดอะไรขึ้นเหรอข้าไปแค่5-6 วัน ถ้ามีเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ รอข้ากลับมาแล้วค่อยตัดสินใจ ท่านพี่เข้าไปส่ง อืม โชคดีค่ะท่านพี่ โชคดีค่ะท่านพี่ อาจารย์ของข้าเห็นในร้านเจ้ามีวิญญาณร้าย ใช่ไหมคะอาจารย์ วิญญาณร้ายอะไร ปีศาจสุนัขจิ้งจอก ปีศาจพวกเจ้าคือปีศาจ จูดเก่า อ๋อ พวกเจ้ารีบเอาเงิน10 หยวนคืนมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ แม่หนีเร็ว หนีนะเฮ้ยนี่ ไม่ไร เร็ววิ่ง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  หนีอะไรเนี่ย ไปเนี่ยโอ้แม่ชีเร็วจังเลยรีบกลับบ้านแล้วจ้าวิ่งสู้ฟัดเลยนะ ไงล่ะเนี่ย โอ้ย โทษที ไอ้อ้าว ทันไหมไม่ทัน ขอโทษทีนะ ตกใจหมดเลย ไม่มีใครช่วย ใช่ คนหลอกลวง ครั้งนี้หนีได้ ครั้งหน้าเจ้าหนีไม่รอดแน่ ลงพิมพ์หมิงเต๋อ
อย่างพี่อูจะยังไม่กลับเหรอ ข้ารอพี่รองมารับเนอะ พรุ่งนี้เจอกันไปก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันนะ คุณชายสาม เกิดเรื่องแล้ว เรื่องอะไร คุณชายลองถูกคนตีสลบ พี่รองอยู่ไหน ข้าพาไป คุณชายลองนอนอยู่นั่นน่ะ พี่รองพี่รองพี่ทำอะไรพี่รองพี่รองพี่รอง เสียวอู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 กลับมาหรือยัง เขายังไม่กลับมาเจะไปรับเขาไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วเสียวอูถูกลักพาตัว เขาถูกลักพาตัวไปได้ยังไง ใช่ ใครลักพาตัวเขา อ๋อ พี่เจิ้งเสียงอูเกิดเรื่องอะไร ทุกคนใจเย็นๆ ฟังพี่เจิ้งพูดก่อน ข้ากำลังจะไปรับเขาตอนเดินเข้าตรอกถูกคนตีสลบ พอฟื้นเห็นเสียวอู่กำลังเดินมา ทุกคนเอาถุงคลุมหัวแล้วก็เอาตัวไป เจ้าเดินเข้าตรอกไหนฮะเจ้ารีบพูดสิ ตรอกจ้องเต๋อข้างโรงพิมพ์ โถ่เอ้ย น้องรองน้องรอง พี่รอง ใจเย็นๆก่อนนะ ข้าจะไปหาเสี่ยวอู่ เจ้าใจเย็นๆสิ เจ้าจะไปตามหาเขาที่ไหน ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งกังวล เสี่ยวอู่ต้องไม่เป็นไร อ่านเหมือนครั้งที่แล้ว ลุงเขาพาไปเที่ยวมั้งคะ เจ้าจะบ้าหรือไง พี่ชายข้าพาเขาไปเที่ยวเหรอทำไมต้องเอาถุงคลุมหัวด้วยหมูยังฉลาดกว่าเจ้าเลย ใจะเย็นๆก่อนเถอะค่ะ เสี่ยวอู่ต้องไม่เป็นอะไร คนที่เลวที่สุดก็คือเจ้า ลูกชายเจ้าการงานไม่ทำชอบชวนเสี่ยวอู่ไปเที่ยว แล้วเป็นไง ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วพอใจหรือยัง ขอโทษค่ะพี่รอง พี่รองอย่าพูดแบบนี้ เขาว่าใช่แน่เลย เขาโดนลักพาตัวเพื่อเรียกค่าถ่าย นี่เขาถ่ายเหรอแล้วทำไงดีอะ จะทำอะไรได้ นอกจากนั่งรอจดหมาย อ๋อ ถ้าหากเป็นเรื่องเงิน น้องรองไม่ต้องเป็นกังวล พวกโจรนั่นน่ะ มันคงจะอยากได้เงิน บ้านเจียงเรามีเงินมากมาย เรื่องนี้จะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ขอให้เสี่ยวอู่กลับมาอย่างปลอดภัย เสียเงินเท่าไหร่ข้าก็ยอม พี่หวน ครับ เจ้ารีบไปแจ้งไต้เท้าหลินนะ ให้เขาสั่งลูกน้องสืบเรื่องนี้ แต่ห้ามบอกใครเด็ดขาดรู้ไหม ข้ารู้แล้ว น้องรอง ให้พี่ชายเจ้าช่วย เขามีลูกน้องมาก เขาอาจสืบหาเบาะแสได้เร็วขึ้น พี่เจิ้งเจ้ารีบไปที่ร้าน ไปหาลุงเสียงฟ้า ให้เขารีบไปแจ้งพ่อเจ้าที่เศร้าซิง ไม่มีเรือก็เหมาเรือไป ไม่งั้นอาจจะต้องเดินทางกลางคืน รู้ไหม ครับไม่ใหญ่ ข้าจะรอข่าวที่นี่โจรพวกนั้นอาจจะมาส่งข่าว ไป ทุกคนรีบไปทำตามแผน ระวังนะลูก พี่ใหญ่ โชคดีมีท่านอยู่ ไม่งั้นพวกเราคงแย่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว อะไรเป็นเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรถึงตกเสียงดังขนาด ผู้ เนี้ย ชายสามถูกลักพาตัว อะไรเนี่ย ผู้ชายสามถูกลักพาตัว ใช่อะดิ เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย ใช่พี่สิบแล้วใครบอกพี่อะ ข้ารู้แน่นอนนะเพื่อนบ้านของข้าเป็นลูกน้องเผิงเกิงเขาบอกข้าตอนนี้พักดำส่งคนออกตามหาผู้ชายสามไปทั่วเลย โอ้ใจกล้ามากเลยเนี่ย โอ้ โอ้ โห โหไม่ได้มากล้าทำเนี่ย ฟ้ามีตาจริง ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเลยนะ ๆให้ข้าวกินไม่ให้เงิน ใครนะ พวกขี้เหนียว ทำกับคนชายสามได้เนี่ย เจอ ต้อง ไม่ได้ เพิ่มพลังมาก ต้องอ่านจริงๆซวยแล้ว ใครเป็นกล้าขนาดเนี้ย ไงดี ตามหาให้เจอนะ กล้าทำกับผู้ชายสารแต่ยังไงกล้าจริงๆนะโอ้ยอยากรู้ว่าเป็นใคร ได้เลยไปดู จัดการให้เรียบเลยช่วยข้าไหม บ้านเรียน ท่านเป็นใคร มีธุระอะไร ข้าเป็นพ่อบ้านชิงฟงเหนียนหลีเสียงฟ้า ไม่ทราบว่าเท่าแก่ของเรามาที่นี่หรือเปล่า ใช่ ถ้างั้นคนนี้ข้ามีธุระด่วนมาหาเท่าแก่ เดี๋ยว ตอนนี้เขาออกไปดูที่นากับนายท่านของข้านะ งั้นเหรอ แล้วเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ เอ้งไงไม่แน่ใจนะ อย่างเร็วก็คืนนี้ อย่างช้าก็พรุ่งนี้เช้า ฮะพี่ บ้านเจียง
ผู้หญิงใหญ่ ที่หน้าประตูมีจดหมายมาเสียบไว้ เราอาจจะได้ข่าวแล้วค่ะ ดูสิ เตรียมเงิน 3,000 ตำลึง 10 โมงเช้าวางไว้ใต้หินในสวนหลี เวลาผ่านไปยังไม่เห็นจะฆ่าตัวประกัน 10 โมง ตอนนี้ 9 โมงอีกชั่วโมงเดียวจะไปหาเงิน3,000 ตำลึงที่ไหนอะ เจ้าใจเย็นๆ เงินไม่ใช่ปัญหา ในห้องบัญชีมีเงิน ถ้าไม่พอข้ามี ข้าจะไปแจ้งทางการ ให้เขาส่งลูกน้อง 300 คนมาจับโจร ต้องจับโจรพวกนี้ให้ได้ หลังช่วยเสียวอู่แล้ว ตีโจรให้พิการแล้วส่งให้ใต้เท้าหลิน ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ชีวิตเสียอู่สำคัญกว่าจะทำอะไรบุ่มบาม ยังมีเวลา เรามีพลังจากพักดำ มีพลังจากทางการ ถึงมีปีกก็หนีไม่พ้น พี่ใหญ่ รีบเอาเงินไปไถ่ตัวเสี่ยวอู่กลับมาเถอะ อาเจียวจะนำเงินไปเองไม่ได้หรอกเจะตัวสัตว์ไปทั้งตัวแล้ว โอ้ พี่ใหญ่ ให้ข้าไปเองค่ะ ข้าเคยเป็นคนเฝ้าของ เจออันตรายข้าแก้ปัญหาได้ค่ะ ท่านแม่ ฮะ ให้ข้าไปด้วย ไม่ต้องแม่จะไปคนเดียว เรื่องนี้ข้ามีส่วนผิดข้าถูกคนตีควรรีบบอกเสียวอูให้รีบหนี จะได้ไม่เกิดเรื่อง แต่ข้ากลับถูกคนตีอีก ถ้างั้นให้พวกเจ้าแม่ลูกไปส่งเงิน น้องรองจะไปพักผ่อน ตื่นมาแล้วเสียวอู่จะกลับมาอย่างปลอดภัยนะ เสี่ยวอู่ยังไม่กลับมาก็จะนอนหลับลงได้ยังไง ก็ได้จะนอนไม่หลับ งั้นตามข้ามา มาช่วยถือเงินไว้ เออ มา พี่เจิ้งไปกับแม่ เตรียมอาวุธป้องกันตัว พี่เจิ้ง ครับท่านแม่ มีดเล่มนี้เอาไว้ป้องกันตัวนะลูก ครับ พี่เจิ้ง แม่สี เจ้าบอกว่าเจ้าถูกตี2 ครั้ง เมื่อวานเจ้าบอกว่าถูกตีสลบครั้งเดียว ตอนนั้นข้ายังมึนๆจึงพูดไม่ละเอียด น้องสี่เกิดเรื่องอะไรกันแน่ ฟังข้านะ เจ้าค่อยๆเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ให้ข้าฟังอย่างละเอียด ห้ามลืมแม้แต่นิดเดียว หลังส่งข้าวสารข้ากับลูกน้อง 3,000 ครบพอดี ให้น้องสามนำไปจ่ายเป็นค่าไถ่ พี่ใหญ่ยังจ่ายค่าไถ่ไม่ได้ค่ะ เพราะอะไร ถ้าหากเราจ่ายค่าไถ่เสี่ยวอู่จะต้องตายค่ะ 世間什麼愛叫誰別？你今獻花陣是紅蝴蝶，飽經挫折，傷口擋雨都不知會磨滅。世間什麼愛叫誰別？主宰絕望仍力竭，留守最尾一起，哪怕力竭。舉杯暢飲河邊秀美，奏一闕曲傳千里。斜陽隨着清風，已悠悠泛起。